แม่ค้าไหมคะคุณหนูลองเลยข้างหลังเร่งระวังเลยเอาอะไรดีคะถุง20จ้าไก่เอาไก่นะคะได้เลยนะระวังมือโดนเตาที่นะ20คะเอาอะไรดีคะมีแต่ในถุงนะคะอันนั้นมีเจ้าของแล้วถ้าเลือกรูปใหม่ก็ได้หลายอย่างเอาบัตรมาไม่เลยจับแจกครับเป็นจับแจกเอาบัตรมาไม่เลยครับแจกเป็นจับเป็นประกัน5ในวันนี้ครับมาที่การเอาบัตรมาไม่เลยจับแจกครับเอาบัตรมาไม่เลยครับอะไรนะอะไรสีแยมสตรอเบอรี่อะไรนะคะได้ค่ะเนี่ยทุกคนนะคะทำให้ดีดิให้ดียืนดีใครเอาบัตรมาที่ได้เลยนะครับจับแจกครับมาเลยครับใครไม่มีมาเลยครับเข้ามาใกล้แล้วมาเที่ยวเลยวันนี้ผมจะมาแจกเติมเงินฟังแล้วนะถ่ายภาษาไม่ทำอะไรถ่ายต้องถ่ายยาวครับตัวผ่านเป็นตัวอย่าง2แต่ตัวทำแม่มาโทษนะครับตัว199เนี่ยสมาร์ทโฟนกับ190กับ190มันจะมี2